โหมด AI บน Google Search คืออะไร แล้วดีกว่าการค้นหาแบบเดิมยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปรับชมกัน กิฟขอฝากทุกคนกดติดตามช่อง iMod กันด้วยนะคะ กดติดตามกันด้วยนะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักโหมด AI หรือว่า AI Mode อันนี้นะคะเป็นฟีเจอร์ใหม่ของ Google Search เลยค่ะ โดยฟีเจอร์นี้นะคะจะอยู่ตรง Google Search เลยค่ะ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือว่าจากเดิมการค้นหาแบบเดิมของเรานะคะคือเวลาเราจะเซิร์ชหรือหาข้อมูลอะไรเนี่ยเราก็ต้องคลิกเข้าไปดูทีละเว็บดูเนื้อหาแต่ละอันนะคะว่าเป็นยังไงซึ่งอันนี้ค่ะถ้าเราใช้โหมด AI นะคะเมื่อเราถามคำถามอะไรเข้าไปเนี่ยเขาจะสรุปคำตอบให้เราเลยอย่างรวดเร็วนะคะและนอกจากนี้ค่ะเขาก็จะมีแหล่งอ้างอิงให้เราด้วยค่ะหากเราต้องการดูข้อมูลนะคะก็สามารถเข้าไปดูในแหล่งนั้นๆได้เลยค่ะตามที่เขาอ้างอิงซึ่งถามว่าอันนี้นะคะเสียเงินไหมอันนี้ใช้ฟรีนะคะไม่ต้องสมัครแพ็กเกจอะไรเลยค่ะรองรับมากถึง40ภาษาแล้วก็หนึ่งในนั้นมีภาษาไทยด้วยค่ะโหมด AI ตัวนี้นะคะสามารถใช้งานได้ที่ไหนบ้างอันนี้นะคะทุกคนสามารถใช้งานตามนี้ได้เลยค่ะ1นะคะถ้าสมมุติว่าเราไม่มีปุ่มที่เขาเขียนว่าโหมด AI บน Google นะคะให้พิมพ์ไปเลยค่ะว่า google.com/ai ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะหรือว่าจะเข้าไปที่หน้า Google ของเรานะคะถ้าอย่างกิฟนะคะใช้บนคอมพิวเตอร์เขาก็จะอยู่ตรงมุมขวามือของเราเขียนว่าโหมด AI เป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะคะให้ทำการกดเข้าไปได้เลยหรือว่าจะพิมพ์คำค้นหานะคะแล้วก็กดใช้โหมด AI อันนี้ก็ได้เช่นกันค่ะเดี๋ยวเขาจะเด้งไปที่หน้าโหมด AI ของเขาเลยนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะสำหรับใครที่ใช้เป็นเวอร์ชันแอป Google ไม่ว่าจะเป็นบนมือถือ iPad แท็บเล็ตนะคะก็สามารถใช้งานฟีเจอร์นี้ได้เช่นกันค่ะเขาจะเขียนตรงนี้เลยค่ะว่าโหมด AI เป็นไอคอนแบบที่มันมีวิงวิงแล้วก็มีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะแว่นขยายอยู่ตรงหน้าจอหลักตรงนี้ค่ะส่วนใหญ่นะคะกิฟจะใช้งานผ่านทางคอมพิวเตอร์ค่ะก็คือว่าเข้าไปที่หน้า Google หรือว่าจะเข้าทาง Safari พิมพ์ไปว่า Google อันนี้ก็ใช้งานได้เช่นกันค่ะถ้าใครที่ยังพิมพ์ไปแล้วไม่ขึ้นหรือว่ายังไม่เจอไอคอนนี้นะคะกิฟแนะนำว่าลองกดอัปเดตแล้วก็เข้าใหม่นะคะเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะคือกิฟลองมาก่อนแล้วตอนแรกนึกว่าไม่ได้เหมือนกันแต่ที่ไหนได้ลืมอัปเดตนะคะยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะคะวิธีนี้ถ้าพูดอย่างเดียวอาจจะไม่เห็นภาพนะคะเดี๋ยวกิฟจะมาลองใช้ให้ทุกคนดูกันดีกว่าค่ะเดี๋ยวกิฟจะแยกเป็นแบบนี้แบบค้นหาปกติแล้วก็การใช้โหมด AI บนคอมพิวเตอร์แล้วก็บนมือถือนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่การค้นหาแบบปกติกันดีกว่าค่ะอันนี้เนี่ยหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วเพราะว่าใครนะคะที่ใช้ Google Search เนี่ยก็จะค้นหาอะไรกันแบบนี้อยู่แล้วนะคะอย่างกิฟก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันก่อนหน้านี้อย่างถ้าเราจะค้นหาอะไรบน Google นะคะเราก็จะพิมพ์เข้าไปเลยเนาะอย่างเช่นเดี๋ยวกิฟจะค้นหาเกี่ยวกับ iPad Pro M5 สอดคล้องกับสถานการณ์ตอนนี้เลยนะคะโอเคถ้าสมมุติว่าเป็นการค้นหาแบบปกตินะคะ Google Search เขาก็จะ list หัวข้อตามนี้เลยคือเรานะคะก็ต้องกดเข้าไปดูข้อมูลผ่านทีละเว็บเข้าไปดูทีละอันอะไรแบบเนี้ยค่ะอย่างเช่นกิฟก็เข้าไปดูผ่านทางเว็บ Apple หรือว่าจะเป็นของเว็บ iMod เองก็ตามนะคะอันนี้กิฟพูดเลยว่าวิธีการแบบเดิมมันจะค่อนข้างเสียเวลาสำหรับคนที่อยากได้ข้อมูลแบบรวดเร็วตรงไปตรงมาไม่แบบต้องเข้าไปดูทีละอันแบบนี้นะคะลองมาใช้โหมด AI ดูสิซึ่งวิธีการใช้งานนะคะอันนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้หลายวิธีมากเลยนะคะสำหรับโหมด AI ถ้าใครที่มีโหมด AI อยู่แล้วนะคะก่อนอื่นเลยคือเขาจะมีตรงแถบนี้ค่ะแถบที่มันจะเขียนว่าทั้งหมดช้อปปิ้งรูปภาพวิดีโอสั้นส่วนโหมด AI ค่ะเขาจะอยู่ตรงด้านหน้าสุดแบบนี้เลยค่ะให้เราทำการกดเข้าไปนะคะก็จะขึ้นป๊อปอัพออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะอันนี้เป็นวิธีที่1นะคะสำหรับการใช้บน Google Search ค่ะส่วนต่อมาวิธีที่2เดี๋ยวกิฟขออนุญาตเข้า Google Search อีกรอบละกันแป๊บหนึ่งนะคะโอเคอันนี้ก็เป็นหน้าจอโฮมเป็นหน้าจอหลักนะคะของ Google สังเกตไหมคะว่าตรงขวามือตรงนี้เนี่ยจะมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เลยค่ะเป็นแว่นขยายแล้วก็มีโหมดวิงวิงเหมือนเจมินายแบบนี้แล้วก็เขียนคำว่าโหมด AI นะคะให้กดเข้าไปเลยค่ะก็จะเป็นพบกับโหมด AI นะคะหลังจากนั้นเราก็สามารถทำการใช้ปกติได้เลยเดี๋ยวกิฟจะลองถามคำถามเดียวกับอันเมื่อกี้เลยนะคะกิฟจะพิมพ์ไปแค่ว่า iPad Pro M5 สรุปสเปคแบบนี้ละกันรองรับภาษาไทยด้วยถ้าใครกังวลว่าตัวเองแบบจะต้องใช้ภาษาอังกฤษไหมหรือว่ายังไงอันนี้ไม่ต้องนะคะเขารองรับภาษาไทยแล้วนี่ไงอย่างที่กิ๊บบอกไปเลยค่ะว่าเขาจะทำการรวบรวมแล้วก็สรุปข้อมูลให้เรานะคะ
iPad Chip M5 เปิดตัวตั้งแต่วันที่15ตุลาคมที่ผ่านมาวันนี้วันที่16ซึ่งก็ถูกแล้วเพราะว่าเปิดตัววันที่15ตอนกลางคืนนะคะแบบสดๆร้อนๆเลยค่ะนี่ก็จะเป็นการอัปเกรดเขาก็ลิสต์ออกมาเลยนะคะแต่นี้ค่ะเราก็ต้องดูความถูกต้องของข้อมูลด้วยโดยการนี่เขาก็จะมีแหล่งที่มาแหล่งอ้างอิงนะคะให้เราเนี่ยไปตรวจสอบดูค่ะว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมันถูกต้องไหมหรือว่าอะไรยังไงก่อนที่เราจะนำไปใช้งานนะคะถือว่าโอเคเลยแต่เรื่องของชิปเหรอ ในนี้อาจจะให้คิดหน่อยนะคะดังนั้นอย่างที่กิ๊บบอกไปตรวจสอบข้อมูลก่อนใช้งานนะคะเมื่อเราใช้อันนี้แล้วเนี่ยค่ะเราสามารถถามต่อได้ก็คือเหมือนพูดคุยคล้ายๆกับ Gemini เลยค่ะอย่างอันนี้เนาะคำถามแรกกิ๊บก็คือว่า iPad Pro ชิป M5 สรุปสเปคต่อมากิ๊บจะลองถามเกี่ยวกับว่าราคาเท่าไหร่บ้างอันนี้จะเป็นการป้อนคำสั่งจากการพิมพ์นะคะเดี๋ยวกิ๊บจะมาพรีวิวให้ดูค่ะว่านอกจากการพิมพ์ข้อความแล้วเนี่ยเขาสามารถรองรับการถามคำถามรูปแบบไหนบ้างเนาะ iPad Pro ชิป M5 ตึ๊ดอันนี้อ่านแบบรวดเร็วนะคะมีตั้งแต่รุ่น11นิ้วจนถึง13นิ้วความจุเริ่มต้น256กิกจนถึง2เทเลไบต์ก็ถูกต้องเมื่อเช้ากิ๊บลองดูกิ๊บลองดูสเปคคร่าวๆแล้วอันนี้ก็ถูกต้องเป๊ะเลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่กิ๊บย้ำเสมอตรวจสอบข้อมูลก่อนนำไปใช้งานนะคะโอเคอันนี้ก็เป็นคร่าวๆแล้วกันนะคะส่วนต่อมาที่กิ๊บค้างไว้เมื่อกี้ก็คือว่านอกจากการพิมพ์ข้อความแล้วค่ะผ่านคอมพิวเตอร์การใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์นี้เนี่ยสามารถรองรับการป้อนคำสั่งแบบไหนได้บ้างเท่าที่ดูคร่าวๆก็คือตรงนี้ค่ะเขาสามารถรองรับการอัปโหลดรูปภาพแล้วก็ไฟล์ได้ก็เหมือนกับการใช้ Google Search นั่นแหละค่ะแต่แค่อันนี้จะมาอยู่ในรูปแบบของ AI นะคะให้การค้นหาเนี่ยมันง่ายและเร็วขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะอันนี้กิ๊บอัปโหลดรูปภาพที่แคปตอนใช้กล้องหน้า iPhone 17 นะคะเดี๋ยวกิ๊บจะลองถามเขาดูค่ะว่าเมนู rotate อยู่ตรงไหนมันก็คือการถามคำถามผ่านรูปภาพนั่นเลยค่ะเราอัพรูปเข้าไปแล้วก็ถามคำถามได้เลยนะคะเหมือนที่กิ๊บทำอยู่ตรงนี้เลยซึ่งเขาก็ให้คำตอบมาแบบนี้ปุ่มต่างๆอยู่ตรงไหนอะไรก็ว่ากันไปอันนี้โปรดตรวจสอบก่อนใช้งานนะคะอันนี้รูปภาพไปแล้วค่ะอีกอย่างหนึ่งที่เขารองรับก็คือเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรป้อนให้พิมพ์ตามคำที่เราบอกอะค่ะก็จะเป็นรูปไมโครโฟนนี้เลยนะคะอย่างกิ๊บเป็นคนที่แบบกิ๊บจะชอบเรียกว่าใช้ไมค์พิมพ์นะคะอันนี้อย่างเรานะคะบางทีไม่ว่างที่จะใช้มือพิมพ์ไงบางทีเราใช้ไมโครโฟนพิมพ์ให้อันนี้ก็สะดวกขึ้นนะคะสำหรับการใช้งานบนคอมพิวเตอร์ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่การใช้งานผ่านบนมือถือกันบ้างค่ะนี่กิ๊บเตรียมมาละเมื่อกี้นะคะกิ๊บได้ทดสอบผ่านการใช้งานบนคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันที่บนมือถือกันบ้างค่ะตอนนี้นะคะกิ๊บอยู่บนหน้าของ Google ค่ะบนมือถือสังเกตไหมคะว่าโหมด AI เนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะเป็นบัตทอนรูปวิงแบบนี้เลยนะคะถ้าใครจะใช้งานก็สามารถกดผ่านปุ่มนี้ได้เลยค่ะนี่ก็จะมาเข้าสู่หน้านี้นะคะเขาจะเขียนว่าพบกับโหมด AI นะคะเดี๋ยวเราดูก่อนค่ะว่าอันนี้เนี่ยเขารองรับการป้อนคำสั่งแบบไหนกันบ้างแน่นอนเลยสามารถพิมพ์ข้อความได้นะคะแล้วก็อันนี้ค่ะเราสามารถทำการอัปโหลดรูปภาพแล้วก็ไฟล์เข้าไปได้ด้วยนะคะถ้าเราจะถามคำถามผ่านรูปภาพนะคะเหมือนที่กิ๊บใช้ในคอมเมื่อกี้เลยโหมดที่พิมพ์ตามคำบอกอันนี้ก็ทำได้เหมือนกันใช้ไมค์พิมพ์ แล้วก็อันนี้ค่ะในคอมทำไม่ได้นะคะก็คือโหมด Google Lens ค่ะสามารถถ่ายตัววัตถุแบบเรียลไทม์นะคะแล้วก็ถามคำถามผ่านตัวโหมด AI ในนี้ได้เลยค่ะนี่อะไรประมาณนี้เดี๋ยวกิ๊บจะลองใช้แบบสำหรับพิมพ์ข้อความก่อนละกันเมื่อกี้เป็น iPad Pro M5 เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวกิ๊บจะลองถามคำถามอื่นกันบ้างละกัน Magic Keyboard iPad Air นี่ Magic Keyboard iPad Air สีดำราคากี่บาทนะคะดูซิข้อมูลจะเป็นยังไงเขาก็จะดึงข้อมูลจากเว็บต่างๆออกมาโชว์ให้เรานะคะว่าตามข้อมูลที่เราถามไปนะคะเขาก็จะตอบมาตามที่เราถามแบบเป๊ะๆเลยค่ะไม่มีการแบบไปตอบอย่างอื่นหรือว่าตอบแบบนอกคำถามนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเลยกิ๊บชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเวลาเขาให้คำตอบอะไรมาค่ะเขาจะแปะแหล่งอ้างอิงมาด้วยนะคะทั้งบนคอมแล้วก็บนมือถือเลยอย่างถ้าบนมือถือค่ะเขาก็จะมีตัวนี้รูปลิงก์นะคะเราก็สามารถกดไปดูได้เลยค่ะ
ว่าข้อมูลที่เขาให้เรามานะคะอันนี้เนี่ยเป็นยังไงถูกต้องไหมแหล่งที่มาอยู่ตรงไหนอย่างอันนี้ค่ะเขาจะรองรับการอัปโหลดรูปภาพด้วยนะคะเดี๋ยวกิฟจะลองหารูปอันนี้ละกันนาฬิกาในรูปคือ Apple Watch รุ่นอะไรดูซิว่าเขาจะรู้ไหมอันนี้แบบเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะคะแต่อันนี้เขาก็ถือว่าตอบตามตรงนะคะอันไหนที่เขารู้เขาก็บอกว่าเขารู้อันไหนที่เขาไม่รู้เขาก็จะบอกว่าไม่รู้นะคะไม่มีการเทไถหรืออาการหลอน AI ออกมาให้เราเห็นนะคะแล้วก็จะแปะแหล่งอ้างอิงให้เราตรวจสอบได้ด้วยค่ะแล้วก็ส่วนต่อมาค่ะที่เป็นรูปไอคอนไมค์แบบนี้นะคะเดี๋ยวกิฟจะลองป้อนเสียงไปละกันแล้วให้ตัวไมค์ตัวนี้นะคะพิมพ์ให้สำหรับใครที่แบบไม่สะดวกพิมพ์ก็สามารถใช้โหมดนี้ได้นะคะระหว่าง iPhone 17 และก็ iPhone 17 Pro ฉันควรเลือกรุ่นไหนดีฉันมีงบประมาณอยู่ที่ 40,000 บาทอันนี้นะคะก็เป็นคำตอบที่เขาเจเนเรตออกมาให้สังเกตไหมคะว่าหลังจากที่กิฟพิมพ์คำถามไปเมื่อกี้เนี่ยเขาก็สามารถให้คำตอบของเรานะคะได้อย่างรวดเร็วเลยนะนอกจากคำถามที่เป็นคำถามทั่วไปที่ก่อนหน้านี้เราใช้บน Google Search แบบปกตินะคะคำถามที่เป็นเชิงซับซ้อนอยากให้เขาวิเคราะห์ให้ตัวนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะอย่างที่กิฟถามเข้าไปว่าฉันควรเลือกรุ่นไหนดีฉันมีงบประมาณ 40,000 บาทนะคะเขาก็ทำการวิเคราะห์มาให้มีการสรุปข้อเสนอออกมาให้ด้วยเลิศนะว่าไปทำเป็นตารางให้ด้วยค่ะแรมเท่าไรระบายความร้อนมี Vapor Chamber ไม่มี Vapor Chamber กล้องหน้ากล้องหลังโดยรวมก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะต่อมาเป็น Google Lens บ้างอันนี้นะคะถ้าใครที่ใช้ Google บนมือถือเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีกิฟชอบใช้ Google Lens ตอนที่แบบอยากค้นหาอะไรเร็วๆแล้วก็อยากแบบถ่ายตอนนั้นแล้วก็ถามตอนนั้นเลยนะคะอันนี้เนี่ยจะสะดวกมากๆเลยค่ะถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะคะเขาจะอยู่ตรงมุมขวามือตรงนี้เลยค่ะเป็นรูปกล้องแบบนี้เลยนะคะกดเปิดเข้ามาเลยแล้วก็เราสามารถถ่ายไปที่วัตถุแล้วก็กดปุ่มชัตเตอร์ได้เลยค่ะหลังจากนั้นก็พิมพ์คำถามไปได้เลยค่ะว่าสิ่งที่เราสงสัยนี้เนี่ยคืออะไรต้นนี้คือต้นอะไรอันนี้นะคะก็เป็นคำตอบคร่าวๆไม่ถือว่าคร่าวสิถือว่าโอเคเลยนะว่าไปมีแบบแหล่งที่มามีการบอกด้วยว่าต้นอะไรลักษณะใบเป็นยังไงนะคะดีนะมีการแบบแปะแหล่งช้อปปิ้งให้เราด้วยเผื่อเราจะเลือกซื้อนะคะอันนี้ดีอาจจะมีหลายคนค่ะสงสัยว่าโหมด AI ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้เป็นเครื่องมือ generative tool ได้ไหมอย่างเช่นการสร้างรูปภาพสร้างวิดีโอเหมือนกับตัว Gemini แล้วก็ Google AI Studio นะคะอันนี้กิฟลองให้แล้วค่ะก็คือไม่ได้นะคะอันนี้เนี่ยกิฟพยายามละไม่ว่าจะเป็นการสร้างรูปภาพแอดรูปภาพของเราเข้าไปแล้วก็ให้เขาทำการ edit ให้เขาก็ตอบมาเลยค่ะว่าเขาทำไม่ได้แล้วก็นอกจากนี้ค่ะเขามีการแนะนำเครื่องมือให้ด้วยค่ะว่าเราเนี่ยควรไปใช้เครื่องมือไหนเพื่อสร้างรูปแล้วก็สร้างวิดีโอของเรานะคะอันนี้นะคะกิฟคิดว่าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่ว่าโหมด AI มันอยู่บน Google Search มันก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการค้นหาสรุปข้อมูลอะไรแบบนี้เฉยๆค่ะถ้าเป็นการสร้างรูปภาพสร้างวิดีโอตัว Google เขาก็จะมี tool ตัวอื่นเหมือนกันอย่างเช่นตัว Gemini ที่สามารถสร้างรูปภาพแล้วก็ใช้ VO3 ได้โอ้โหตัวนี้เนี่ยสร้างรูปภาพผ่าน Nano Banana หรือว่าจะใช้ผ่านตัว Google AI Studio อันนี้ก็ได้เช่นกันค่ะกิฟเคยทำคลิปสอนไว้ละเดี๋ยวกิฟจะโชว์ผลลัพธ์ให้ดูละกันที่กิฟเคยถามไว้เนี่ยก็ตลกตัวเองเหมือนกันที่แบบว่าก็รู้ว่ามันทำไม่ได้แต่ก็พยายามไงทั้งพร้อมภาษาไทยทั้งพร้อมภาษาอังกฤษคืออยากรู้ว่ามันไม่ได้จากตัวของมันจริงๆหรือว่าเป็นเพราะพร้อมของเราผิดนะคะกิฟลองหลายอย่างมากทั้งให้เพื่อนลองแล้วก็ลองด้วยตนเองบนมือถือบนคอมพิวเตอร์ผลลัพธ์ออกมาก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะอย่างที่บอกไปค่ะถ้าจะใช้ตัวเครื่องมือของ Google ในการเจนรูปภาพแล้วก็วิดีโอ Gemini ก็มี VO3 แล้วก็ Nano Banana อยู่นะคะแล้วก็ตอนที่โหมด AI ออกมาใหม่ๆค่ะกิฟก็สงสัยว่าในเมื่อเขามี Gemini อยู่แล้วเนี่ยกิฟอยากรู้ไงว่าความต่างของเขาเนี่ย
ต่างกันมากน้อยแค่ไหนจนกิฟลองใช้แบบคือกิฟใช้ทั้ง2ตัวอยู่แล้วไงทั้งโหมด AI แล้วก็ Gemini คือกิฟสรุปมาได้ดังนี้ค่ะอย่างตัวโหมด AI บทบาทหน้าที่ของเขาก็คือว่าเป็นฟีเจอร์ที่อยู่บน Google Search ที่เราใช้ค้นหาสรุปข้อมูลอย่างรวดเร็วนะคะแทนการคลิกเข้าไปในหลายเว็บไซต์นะคะส่วน Gemini อันนี้แน่นอนเลยว่าเขาเป็นแชทบอทแล้วก็มีเวอร์ชันแอปด้วยนะคะการทำงานอันนี้โหมด AI จะเน้นหาข้อมูลแล้วก็สรุปข้อมูลออกมาให้อย่างรวดเร็วเหมือนที่กิฟบอกไปนะคะส่วน Gemini อันนี้เนี่ยทำได้หลากหลายมากกว่าอย่างเช่นการถามตอบอันนี้ทำได้อยู่ละการสร้างรูปภาพเจนวิดีโอเขียนโค้ดแล้วก็อื่นๆค่ะเห็นไหมคะว่าความสามารถเนี่ยจะเยอะกว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะโหมด AI ใช้งานฟรีนะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งในฟีเจอร์ที่อยู่บน Google Search ส่วน Gemini ค่ะอันนี้เนี่ยแบบฟรีก็มีเหมือนกันแต่แบบฟรีก็จะเป็นแบบจำกัดแล้วก็มีให้เรานะคะเลือกที่จะสมัครแพ็กเกจได้ด้วยค่ะส่วนตัวกิฟคิดว่าถ้าจะเปรียบเทียบอาจจะยังเปรียบเทียบได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าจุดประสงค์ในการใช้งานนะคะแน่นอนเลยว่าก็ต่างกันละโหมด AI เน้นค้นหาข้อมูล Gemini ทำได้หลายอย่างกว่าอย่างที่กิฟบอกไปนะคะดังนั้นก็ลองเอาไปพิจารณาเองนะคะแต่อย่างที่บอกไปว่าการที่เขามีฟีเจอร์หรือ AI อะไรใหม่ๆเข้ามาคนคิดเขาก็ต้องคิดมาอยู่แล้วว่ามันจะเกิดประโยชน์อะไรกับผู้ใช้นะคะดังนั้นในเมื่อเขามีให้เราใช้เราก็ใช้ไปตามนั้นแหละค่ะดีละมันสะดวกขึ้นไงตั้งแต่กิฟใช้งานมาค่ะกิฟเห็นข้อดีหลายอย่างของตัวโหมด AI ตัวนี้เลยนะคะ1เลยคือไม่ว่าจะเป็นการค้นหาแล้วก็เขาสามารถสรุปคำตอบได้ออกมาอย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่ต้องคลิกไปดูทีละเว็บนะคะได้คำตอบที่ตรงประเด็นสามารถถามคำถามที่ซับซ้อนได้อย่างที่กิฟขอความคิดเห็นไปว่ากิฟควรเลือกรุ่นไหนดีกิฟตั้งงบเท่านี้นะคะแล้วก็มีลิงก์แหล่งข้อมูลอ้างอิงให้เราด้วยค่ะตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถเปิดดูข้อมูลผ่านลิงก์ต่างๆเพื่อตรวจสอบได้นะคะส่วนต่อมาที่กิฟชอบเลยก็คือว่าเราสามารถแสดงความคิดเห็นว่าอันนี้ดีไหมคำตอบนี้ดีหรือว่าไม่ดีนะคะเราสามารถฟีดแบ็กไปได้แล้วก็ใส่ความคิดเห็นอะไรต่างๆนะคะถ้าสมมุติว่าคำตอบนั้นเนี่ยมันผิดพลาดหรือว่าเราตรวจสอบแล้วมันไม่ดีมันผิดอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็สามารถฟีดแบ็กผ่านทาง Google ได้เลยค่ะส่วนข้อจำกัดนะคะที่กิฟมองว่าอย่างหนึ่งคือเห็นได้ชัดเลยก็คือเขาไม่ใช่ตัว generative tool นะคะก็คือไม่สามารถสร้างวิดีโอสร้างรูปภาพได้อย่างที่บอกไปถ้าจะใช้ก็ตัว Gemini แล้วก็ Google Studio ของ Google เนี่ยก็ยังสามารถใช้ได้นะคะดีมากเลยส่วนการใช้งานต่างๆเนี่ยกิฟย้ำไปหลายคลิปมากเกี่ยวกับคลิปของ AI ที่กิฟทำนะคะ1เลยไม่ว่า AI จะให้คำตอบเรามาดีหรือว่าเราคิดว่ามันเป๊ะแค่ไหนนะคะโปรดตรวจสอบข้อมูลก่อนใช้งานเสมอเลยคือเราไม่รู้ว่า AI นั้นเนี่ยจะสร้างคำตอบที่ดูอวยเกินไปไหมหรือว่า make คำตอบให้เราแบบว่าคือถามอะไรไปก็สามารถตอบให้ได้หมดนะคะอันนี้เราก็ไม่รู้เนาะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นแต่ที่แน่ๆค่ะตรวจสอบไปก่อนดีกว่าเสมอนะคะโหมด AI บน Google Search นะคะยังไงก็สามารถไปลองใช้กันได้นะคะสามารถใช้ผ่านทางคอมพิวเตอร์แล้วก็บนมือถือแท็บเล็ตiPad ก็ได้เช่นกันนะคะยังไงก็ไปลองดูนะสำหรับวันนี้ค่ะกิฟต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจะมี AI หรือว่าฟีเจอร์อะไรใหม่ๆมาแนะนำทุกคนบ้างไว้ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะไปลองใช้กัน